อยากพ้นทุกข์ต้องฝึกจิตให้ตื่นรู้ สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน วันนี้อยากจะชวนคุยเรื่องหนึ่งที่เป็นหัวใจสำคัญของพุทธธรรม หัวใจที่พระพุทธเจ้าตรัสย้ำซ้ำแล้วซ้ำเล่า และเป็นประตูสู่ทางพ้นทุกข์ในชีวิตของเราเอง หัวข้อนี้คือ อยากพ้นทุกข์ต้องฝึกจิตให้ตื่นรู้ 1. ทุกข์ไม่ได้เกิดจากโลกแต่เกิดจากใจที่ยังไม่ตื่น ในชีวิตประจำวันเราอาจรู้สึกว่าทุกข์เกิดจากสิ่งภายนอกจากคนที่พูดไม่ถูกใจงานที่หนักเงินที่ไม่พอหรือสุขภาพที่ไม่ดีแต่พระพุทธเจ้าตรัสว่าต้นเหตุของทุกข์จริงๆอยู่ในใจของเราเองอยู่ที่ความไม่รู้เท่าทันความจริงคือหลงคิดว่าโลกต้องเป็นอย่างใจเราต้องการหลงคิดว่าอารมณ์เป็นตัวเราหลงคิดว่าความคิดเป็นความจริงทั้งหมดเพราะความหลงนี้เองทำให้เกิดความยึดติดความอยากความกังวลความกลัวทั้งหมดนี่คือเหตุแห่งทุกข์ดังนั้นการพ้นทุกข์จึงเริ่มต้นที่ใจไม่ใช่ที่โลกภายนอก 2. ทำไมต้องฝึกจิตหลายคนถามว่าก็ใจมันเป็นไปเองไม่ใช่เหรอเราจะแก้ยังไงได้พระพุทธเจ้าตรัสชัดเจนว่าจิตเป็นสิ่งที่ฝึกได้เหมือนกล้ามเนื้อที่ยิ่งฝึกก็ยิ่งแข็งแรงเหมือนแสงไฟที่ยิ่งขัดยิ่งสว่างขึ้นหากเราไม่ฝึกจิตก็จะถูกอารมณ์ดึงไปเรื่อยๆวันหนึ่งก็โกรธง่ายอีกวันก็ฟุ้งซ่านบางวันก็จมอยู่กับความเศร้าเหมือนเราปล่อยพวงมาลัยให้รถขับไปเองแต่เมื่อเราฝึกจิตเราจะเริ่มเห็นอารมณ์ตั้งแต่กำลังเกิดไม่ถูกครอบงำไม่ถูกลากไปนี่คือคำว่าตื่นรู้ 3. ตื่นรู้คืออะไรตื่นรู้ไม่ได้แปลว่าต้องบรรลุธรรมไม่ได้แปลว่าไม่ต้องมีอารมณ์และไม่ได้แปลว่าต้องทำตัวว่างๆไม่มีความคิดตื่นรู้หมายถึงการรู้เท่าทันสิ่งที่เกิดขึ้นในกายและใจในขณะที่มันกำลังเกิดจริงๆรู้ตัวว่าตอนนี้กำลังโกรธตอนนี้กำลังฟุ้งตอนนี้หงุดหงิดตอนนี้ความอยากกำลังดันอยู่ตอนนี้ความกลัวกำลังผลักอยู่เพียงแค่รู้ไม่ต้องห้ามไม่ต้องดันไม่ต้องสู้แค่รู้ทันก็เริ่มพ้นทุกข์แล้วครึ่งหนึ่งเพราะเราไม่หลงตามอารมณ์ไป 4. ตัวอย่างง่ายๆในชีวิตประจำวันลองนึกถึงตอนที่เรากำลังจะโกรธถ้ารู้ตัวทันว่าความโกรธกำลังมาเป็นเพียงอารมณ์หนึ่งที่กำลังผุดขึ้นมันจะเบาลงทันทีหรือเวลาที่ใจฟุ้งกังวลถ้าเราพูดกับตัวเองเบาๆว่าตอนนี้ความคิดกำลังวิ่งนะไม่ใช่เราหรอกเราจะเริ่มเห็นความคิดเป็นเพียงความคิดไม่ใช่ความจริงทั้งหมดทุกอย่างเริ่มเบานี่คือผลของการตื่นรู้ 5. แล้วจะฝึกอย่างไรวิธีง่ายที่สุดพระพุทธเจ้าสอนการฝึกใจไว้มากมายแต่มีเครื่องมือพื้นฐานที่ใครก็ทำได้นั่นคือสติเท่ากับการระลึกรู้สึกตัวในปัจจุบันขณะรูปแบบการฝึกง่ายๆที่ได้ผลมากคือ 1. หายใจรู้ตัว 1-3 นาทีไม่ต้องนั่งหลับตาไม่ต้องเข้าฌานแค่รู้สึกตัวขณะหายใจเข้ารู้สึกตัวขณะหายใจออกทำวันละหลายๆครั้ง 2. รู้ทันอารมณ์ที่กำลังเกิดตั้งสติสังเกตดูว่าตอนนี้กำลังรู้สึกอะไรไม่ตัดสินไม่ผลักไสแค่รับรู้ 3. รู้สึกเท้าสัมผัสพื้นเวลาเดินนี่เป็นวิธีฝึกที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในสติปัฏฐานง่ายมากแต่ทรงพลังยิ่งทำบ่อยจิตยิ่งตื่นเร็วขึ้น 6. ผลลัพธ์ของการฝึกจิตให้ตื่นรู้เมื่อเราฝึกจิตเราจะค่อยๆเห็นความเปลี่ยนแปลงที่น่าประหลาดใจโกรธช้าลงฟุ้งน้อยลงทุกข์สั้นลงใจนิ่งและเบามากขึ้นมองปัญหาได้กว้างและลึกขึ้นไม่ถูกอารมณ์และความคิดครอบงำง่ายๆนี่คืออิสระภายในพระพุทธเจ้าตรัสว่าอิสรภาพที่แท้จริงเริ่มต้นจากใจที่ตื่น 7. การฝึกจิตไม่ใช่เรื่องยากบางคนคิดว่าต้องเก่งต้องบวชต้องมีเวลาว่างมากแต่จริงๆแล้วการฝึกจิตต้องการสิ่งเดียวคือความตั้งใจที่จะเริ่มต้นเริ่ม1 นาทีดีกว่าไม่เริ่มเลย
อย่ารอให้ทุกอย่างพร้อมแต่ให้เริ่มฝึกตั้งแต่ตอนที่ชีวิตยังไม่พร้อมเพราะนั่นคือของจริงดังนั้นถ้าอยากพ้นทุกข์ต้องเริ่มฝึกจิตให้ตื่นรู้เพราะทุกข์ไม่ได้เกิดจากโลกแต่เกิดจากใจที่ยังไม่เห็นความจริงการตื่นรู้คือการเห็นอารมณ์และความคิดตามที่มันเป็นโดยไม่หลงตามไปมันนี่คือก้าวแรกและเป็นก้าวสำคัญที่สุดบนเส้นทางแห่งพุทธธรรมขอให้ผู้ฟังทุกท่านลองเริ่มวันนี้เลยหายใจรู้ตัว1 นาทีหรือรู้ทันอารมณ์1 ครั้งนี่คือก้าวเล็กๆแต่เป็นก้าวที่ทรงคุณค่ามากเพราะเมื่อใจเริ่มตื่นทุกข์ก็เริ่มคลายขอให้ทุกท่านมีสติมีปัญญาและมีใจที่ตื่นรู้ในทุกลมหายใจครับสาธุ